วัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้เราก็ไปลองเตรนะครับนี่เรามากับเสียก๊อฟครับเชิบยาวไปดีดูเตรครับบีบมือเดียวนะครับนี่คันนี้ก็จะอาจจะดูดุหน่อยฮะสนามลองเตะครับเซิร์ฟยาวไปโอเคครับนี่ครับมาฟังตัวแรกนะครับตัวนี้เป็น12โวลต์ต่อไปก็ตัวที่2จะเป็น24โวลต์แล้วก็ตัวที่3เป็นสีดำเป็นของลูกค้าส่งมานะครับวันนี้มา3ตัวนะครับดูตัวแรกก่อนนะครับ12โวลต์
เตะเบาๆดิเตะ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 ช้าใช่ไหมช้ากว่าตัวนี้ใช่ไหมลั่นไวนี่ครับมือสองนะครับนี่เอามาโมนะครับ12 โวลต์นะครับของลูกค้านี่ก็จะเป็นดีเลย์24ตัวนี้ก็12นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับช่องเหี่ยวลันทุ่งแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านโอเคครับนี่ครับรถสวยครับของทีมงานเขาอังคารครับนี่ครับสุดยอดครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดี